is for bird. A is for apple. A apple. โอเค L is for gorilla. ฮะ Go. L อะไรหลงไล่ L giraffe. จีราฟมันเกี่ยว J jellyfish. โอเคได้นี่ได้ D dog. D dog โอเค C cat. C cat แล้วนั่นน่ะเลข5หรือเปล่า J gorilla. โอเคกอริลลา V yogurt. Yogurt. โอเค Y ลูก Y ตอนนั้น Y T tiger. T tiger ถูกต้อง X X-ray. X-ray good E E F frog. F frog โอเค เหมือน F fish. F fish ได้ค่ะ Unicorn. Unicorn K kangaroo. S snake. Snake โอเค N iguana. Pay. อะไรเอ่ย P ผลไม้สีเหลืองอ่ะ what? Pie Apple. Yes pineapple PP pineapple ถูกต้องค่ะ Or rabbit. Yes G gorilla. โอเค C cat. This is cat H horse. โอเคเพราะว่าน่าจะหมดละ Q อ้าว Q queen. Yes A alligator. โอเค A alligator A crocodile. A crocodile ตัว C ลูก crocodile นั่น C That and you. ตัวใหญ่ๆอยู่ในน้ำอะลูก มันพ่นน้ำได้ด้วย Dolphin. Dolphin No Hippopotamus. No นี่ก็ได้มาสิมันจะตัวสีน้ำเงิน ตัวใหญ่ One. Yes good job ถูกต้องค่ะหนูพูดถูก โอเค เดี๋ยวเรามาต่อจิ๊กซอว์นี่เลยให้พี่ณชัดช่วยลงนะครับพี่ณชัดพร้อมหรือยังพี่ณชัดลงก่อนแล้ว1 จุดตัวต่อไปเลข8ค่ะโอเคพ่อจะนับ1 ถึง 3พี่ณชัดลงให้ทันนะโอเคนะครับตัวต่อไป1โอ้ยพ่อจ๋าเพิ่งนับแค่1เองพี่ณชัดลงถูกแล้ว S นะคะหนูบอกเพื่อนๆด้วยค่ะตัวนั้นคืออะไรนี่สวยมากเลยผลงานพี่ณชัดนะคะมีครบทุกตัวเลยแต่ตัว B มันหายไปสักตัวก็หายโอเคค่ะ Baby.